Welcome to my closet room tour ค่ะเวลาหยิบจะได้หยิบง่ายๆพวกของแบบช่องเล็กๆแบบนี้โอเควันนี้ก็จะมาเปิดห้องแต่งตัวของบีมนะคะคือจริงๆอ่ะบีมแบบอยากจะทำรูมทัวร์แต่ว่าอันนี้คือมาก่อนเพราะว่าห้องข้างนอกก็คือเดี๋ยวจะต้องมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีตู้อะไรอย่างนี้นะคะก็คือยังไม่เรียบร้อยแต่ว่ามาแน่นอนสัญญารูมทัวร์นะคะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูแบบพวกดีเทลต่างๆในห้องแต่งตัวของบีมนะคะว่ามีอะไรบ้างเปิดประตูเข้ามานะคะก็คือจะเจอสิ่งนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งกับตู้เก็บกระเป๋าของบิมนะคะก็คือเป็นมุมที่บิมนั่งบ่อยที่สุดแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดมาเริ่มกับตู้ตรงนี้ก่อนกันตู้นี้ก็คือจากอีเกียคือเป็นตู้วางหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบิมเอามาเก็บกระเป๋านะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆที่แบบว่าบิมใช้นะคะนี่อย่างชั้นเก็บกระเป๋าอันนี้นะคะก็จะจัดแบบเป็นสีคืออย่างข้างบนแบบสีน้ำตาลสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่บิมแมทชุดหรือว่าใช้หรือต้องการกระเป๋าโทนไหนบิมจะได้เห็นนะคะว่าเรามีใบไหนบ้างแล้วก็ใบไหนจะเหมาะกับแบบชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยบิมก็รู้สึกว่าจัดอย่างเงี้ยคือสะดวกมากคนคือมันเห็นแบบทุกใบที่เรามีนะคะแล้วก็มาที่โต๊ะแต่งหน้านะคะคือโต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะที่บิมคอสตูมไมซ์เองบิมมาสั่งทำมาคือเลือกได้หมดเลยว่าเราอยากได้ไซส์อะไรความสูงเท่าไหร่บิมก็เลือกเป็นแบบกระจกแล้วก็มีไฟกระจกนี้เปิดได้เดี๋ยวบิมเปิดให้ดูทีหลังแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบพวกชั้นวางต่างๆแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเกจที่แบบบิมเก็บเครื่องสำอางที่บิมได้ใช้บ่อยๆทั้งหมดนะคะแล้วข้างบนบิมก็นี่เอามาตั้งบีด้าไทยอินนะคะแล้วก็นี่ก็คือจะเป็นป๊อปมาร์Powerpuff Girl แล้วก็นี่คือจะเป็นแบบโซนน้ำหอมอันนี้ก็คือจะเป็นแบบโซนน้ำหอมที่บิมได้ใช้บ่อยๆจะได้แบบหยิบสะดวกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหวีอันนี้ก็เป็นแบบกรรไกรตัดขนตาอะไรต่างๆแบบแรนดอมนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปรงแต่งหน้าของบีมที่แบบได้ใช้บ่อยๆส่วนชั้นข้างล่างตรงนี้อันนี้ก็คือหยิบบ่อยเหมือนกันจะเป็นพวกแบบว่าเซรั่มมิสต์ถ่ายอินทุกคลิปเลยแต่ว่าก็นั่นแหละโอเคแล้วก็จะมีเป็นsetting spray น้ำแร่คัตตันบัคโทนเนอร์แพดแล้วก็เป็นพวกแท่งๆที่เป็นแบบอายไลเนอร์ดินสอเขียนคิ้วส่วนอันนี้บิมก็จะตั้งไว้ตรงนี้ตลอดนะคะคือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่บิมใช้ทุกวันเป็นเครื่องสำอางที่ everyday look คือมีแค่กระเป๋าอันนี้ก็คือสามารถแต่งหน้าได้บิมจะมีกระจกอันนี้นะคะทุกคนเป็นกระจกที่เปิดไฟได้คือมันเวิร์กมากแล้วดีมากนี่คือบิมใช้มาหลายปีน้องก็ยังสภาพดีอยู่นะคะยังไม่พังโอเคมาเริ่มกันที่ลิ้นชักแรกทั้งหมดก็คือจะมีฝั่งละ4ลิ้นชักนะคะเปิดมานี่จะเป็นคุชชั่นหรือว่าแป้งต่างๆที่ได้หยิบมาใช้บ้างแล้วก็นี้จะเป็นพวกฟาวเดชั่นหรือว่าแบบสกินโทนอัพต่างๆนะคะคืองานสกินงานลงผิวบิมจะไว้ตรงนี้หมดเลยก็คือแบบพวกสกินอะบิมจะไว้ในเกจเดียวหมดเลยเวลาหยิบจะได้หยิบง่ายๆนะคะโอเคแล้วก็ลิ้นชักต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกคางขนตาคือเป็นขนตาที่บีมได้ใช้บ่อยๆได้หยิบมาใช้อันนี้จะเป็นแบบขนตาล่างทุกคนอันนี้คือดีมากนะแล้วก็เป็นขนตาที่บิมใช้ everyday นะคะก็จะเป็นแบบนี้คือเป็นขนตาทั้งหมดแล้วก็อันนี้มีที่ย้อมคิ้วที่บิมใช้บ่อยๆนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเป็นพวกกิฟต์หนีบผมอุปกรณ์ผมต่างๆโรหรือว่าที่หนีบยกโคนอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเอาบิมจะพยายามเหมือนแบบ categorize ทุกอย่างที่มันเกี่ยวด้วยกันอะให้อยู่ในเกจเดียวกันเวลาหาจะได้หาง่ายแล้วก็อันนี้พัดลมไว้แบบแต่งหน้าเวลาลงโทนเนอร์แพดหรือครีมแล้วอยากให้แห้งเร็วๆอันนี้ก็จะเป็นเกจสุดท้ายนะคะที่ไม่เคยได้เปิดเลยคือมันเป็นของที่แบบไว้สต็อกนะคะอย่างเช่นพัฟที่โอเคเดี๋ยวพอใช้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอย่างนี้บิมก็จะสต็อกไว้ตรงนี้แล้วก็ลิปมันอย่างนี้คือบิมชอบใช้ไซส์เล็กแบบนี้มากเพราะว่าบิมเดินทางบ่อยเป็นแบบเกจที่บิมเอาไว้สต็อกของอย่างทุกอย่างคือจะมีหลายๆอันที่แบบบิมใช้จริงๆนะคะก็จะไว้ตรงนี้ก็เลยจะไม่ค่อยได้เปิดจะเปิดตอนที่แบบของหมดแล้วต้องการที่จะรีสต็อกก็จะมาเปิดเกจนี้โอเคแล้วก็มาถึงเกจที่บิมเปิดบ่อยที่สุดนะคะทุกคนคือจะเป็นเกจแบบพาเลตตาที่สามารถฟิตได้ก็มีแบบเหมือนเขาเรียกว่าที่ organize ที่เหมือนแบบว่าไว้เสียบ blush on เข้าไปเขาจะได้ไม่ตกนะคะอย่างนี้ก็คือหยิบง่ายมากใช้ง่ายมากแล้วบิมก็จะแยกครึ่งนึงเป็นแบบครีมส่วนอีกครึ่งนึงเป็นแบบ blush คือเวลาที่บิมแต่งแล้วเวลาที่บิมรีบบิมก็จะได้ไม่ต้องหาไม่ต้องคิดเราก็หยิบเลยตรงนี้เราลงแบบครีมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงแบบฝุ่นอะไรเงี้ยจัดแบบนี้บิมรู้สึกว่าสะดวกมากคือพอจัดเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนทุกคนเวลาที่เราจะใช้มันจะหาง่าย
โอเคแล้วก็เกะนี้นะคะเป็นเกะลิปคือมีลิปเยอะมากแล้วก็ตอนแรกพยายามหาวิธีจัดว่าจะจัดยังไงให้หาทุกอย่างเจอนะคะมามีบีมก็เลยแบบสั่งอันนี้มาให้คือมันจะเป็นเหมือนกล่องพลาสติกนะคะจริงๆคือเอาไว้เก็บของแต่ว่ามันฟิตกับไซส์ของเกะพอดีบีมก็เลยสั่งมาเยอะมากคือทุกเกะจะมี2ชั้นก็คือถ้าเกิดว่าเอาอันนี้ขึ้นมาเราก็จะเห็นแบบลิปข้างล่างนะคะแบบนี้คือมันทำให้แบบแยกแต่ละลิปแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ยได้โอเคต่อมานะคะก็คือเป็นลิปอีกเหมือนกันทุกคนและคือบีมภูมิใจกับอันนี้มากเพราะว่ารู้สึกว่า organize ได้ดีแล้วก็เปิดออกมาคือมันเห็นชัดเจนทุกอย่างอันนี้ก็จะแบ่งเป็นแบบอันนี้ก็คือลิปกลอส2ฟรีบอกเลยว่าชอบจริงนะคะก็คือจะมีหลายๆสีอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบพอตที่มันเหมือนแบบเอาไว้เติมทาได้ทั้งแก้มทั้งปากแล้วก็ข้างล่างก็คือมีอีกนะทั้งหมดคือมี2ชั้นหมดเลยสำหรับลิปนะคะเพราะว่ามันมีเยอะมากทุกคนโอเคเกสต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำผมที่เลือกมาแล้วคัดมาแล้วเพราะว่าเกสเล็กมากมันไม่สามารถแบบฟิตทุกอันได้นี่ก็จะเป็นไดก็จะเป็นAir Wrap ของ Dyson นะคะแล้วก็ที่หนีบยกโคนของบีมส่วนอันนี้คือเครื่องม้วนผมที่บีมใช้ทุกวันแล้วก็อันนี้ซื้อมาเพราะว่าต้องหนีบหน้าม้าค่ะตั้งแต่ตัดหน้าม้าคือเซ็ตผมยาวมากทุกคนแต่ว่าก็ต้องใช้แบบอันเนี้ยไว้หนีบแบบให้เขาลงมาค่ะอันนี้ก็จะเป็น4อันที่บีมใช้ทุกวันต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเก็บอุปกรณ์เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นAir Straight นะคะที่บีมได้ใช้บ่อยแต่ว่าบีมจะได้ใช้แค่แบบวันที่บีมจะหนีบผมตรงซึ่งส่วนใหญ่บีมจะชอบม้วนผมบีมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าน้องไม่ฟิตกับเกะข้างบนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ขนคือบีมชอบเลเซอร์ขนเองที่บ้านก็อันนี้จะเอามาเก็บตรงนี้นะคะมี2อันเพราะว่าอันนึงเป็นหัวเล็กแล้วก็อีกอันนึงเป็นหัวใหญ่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยของ Ferrero แล้วก็กระจกที่เราทำมานะคะอันนี้คือภูมิใจมากที่เลือกกระจกแบบเปิดได้มาเพราะว่ามันใช้ได้จริงนี่เปิดมานะคะก็คือ full house of everything อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมที่ได้หยิบมาใช้บางโอกาสละกันแล้วก็ไม่ฟิตกับชั้นตรงนั้นนะคะบิมก็จะเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็จะมีแบบน้ำหอมขวดเล็กๆพกพาคือบิมชอบอะไรที่เป็น travel size มากๆเพราะบิมรู้สึกว่าบิมจะชอบแบบเอาไปเติมระหว่างวันบางทีเราออกไปทั้งวันเนาะส่วนข้างบนจะเป็นพวกกันแดดโทนอัพแล้วก็เป็นแบบครีมอะไรต่างๆที่ได้ใช้นะคะส่วนข้างล่างจะเป็นผลิตภัณฑ์ผมทั้งหมดเลยคือจะเป็นพวก hair oil หรือว่าแบบสเปรย์ dry shampoo setting spray ของผมทั้งหมดบิมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะคือบิมจะมีพี่แม่บ้านมาเก็บให้อยู่แล้วนะคะทุกอาทิตย์บิมก็จะบอกเขาเหมือนตอนแรกที่เขามาบิมก็อธิบายเลยว่าอันนี้อยู่ตรงนี้นะคะก็โชคดีมากที่เขาแบบว่าจำได้แล้วเข้าใจคือบางทีแบบบิมทิ้งลิปไว้ข้างนอกหรือว่าแบบพวกแฮร์สเปรย์อะไรต่างๆที่บิมแบบพกไปแล้วเอากลับมาอะไรเงี้ยพี่แม่บ้านเขาก็จะเก็บถูกที่นะคะแบบก็จะเอามาวางไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยเวลาแบบหาของก็คือแบบหาง่ายแล้วก็ไม่หายนะคะโอเคต่อมานะคะก็เป็นตู้ติดกันคือจริงๆตัวเครื่องแป้งก็จะแยกตรงนี้แล้วนี่ก็คืออีกตู้นึงที่บิมสั่งมาจากอีเกียนะคะมันไม่ได้ติดกันคือเขาจะเป็นแบบแยกกันอันนี้ก็เปิดบ่อยใช้บ่อยเหมือนกันก็เลยพยายามจะเก็บให้เป็นสัดเป็นส่วนเหมือนกันนะคะขอเริ่มตรงนี้อันนี้จะเป็นเสื้อขอบทั้งหมดที่เอามาแขวนคือตอนแรกที่บิมทำตู้นี้มาบิมคิดว่าบิมจะแขวนอาจจะแขวนเสื้อเชิ้ตที่มันยาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีอิสเซอรี่แล้วก็ต้องมีแบบที่วางที่เก็บอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่พอบิมเลยเอาตรงเนี้ยมาทำเป็นเสื้อครอปเพราะว่าเขาจะสั้นพอดีแล้วเรายังจะมองเห็นของข้างในนะคะแล้วก็เฮ้ยอันนี้คือแอบเปิดให้ดูคือเป็นแฮร์พีซแล้วคือบิมไม่รู้ว่าแบบวิธีปกติที่ทุกคนเก็บยังไงแต่ว่าบิมเอามาหนีบไม้แขวนเสื้อแบบเนี้ยทุกคนคือมันจะได้แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ผมเราไม่ยับนะคะบิมก็เลยเอามาแขวนไว้ตรงนี้คือบิมไม่มีที่เก็บแล้วบิมใช้ทุกวันบิมก็เลยเอามาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นอิสเซอรี่อันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือที่แบบได้ใช้บ่อยๆนะคะก็จะเอามาเรียงไว้ตรงนี้เราจะได้เห็นง่ายๆเพราะบางทีเวลาบิมแต่งตัวหรือว่าต้องออกงานอย่างเงี้ยบิมจะใส่ชุดแต่งหน้าเลือกกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วบิมค่อยมาดูว่าแบบวันนี้เราจะใส่อะไรทุกคนแล้วบิมรู้สึกว่าชั้นอันเนี้ยคือมันแบบมันเวิร์กมากเดี๋ยวบิมจะเอาออกมาให้ดูวางทุกอย่างได้แขวนเขาไว้แล้วเราจะเห็นชัดแล้วมันก็ดูแบบสวยงามทุกคนเหมือนเป็นร้านขายของเราเหมือนได้เล่นแต่งตัวทุกวันนะคะอันนี้คือภูมิใจมากที่แบบได้น้องมาแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคือหม่ามีซื้ออันนี้มาให้แล้วบิมก็รู้สึกว่าโอเคหม่ามีซื้อมาแล้วเราก็เลยต้องใช้นะคะก็เลยเอามาตั้งไว้แบบนี้ก็จะวางแบบพวกสร้อยต่างๆที่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆแล้วก็เห็นชัดนะคะบิมก็เลยเอามาเรียงไว้แบบนี้ส่วนข้างในอันนี้จะเป็นพวกแบบกล่องเก็บอิสเซอรี่เวลาเดินทางหรือว่าไปเที่ยวบิมก็จะไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าหยิบง่ายแล้วก็จะได้แพ็คได้เลยแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้จะเป็นแบบสเตชันของสร้อยมุกทั้งหมดซึ่งประมาณ 95%
ของร้าน Nice Try Studio นะคะขายของให้เพื่อนก็จะ categorize แต่ละอันอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นที่เป็นมุกอย่างเดียวส่วนอันนี้จะเป็นสีอันนี้ก็จะเป็นแบบโอเคดอกไม้ดอกใหญ่ๆจะห้อยเอาไว้เพราะว่าพวกสร้อยที่เป็นมุกอะทุกคนมันเก็บยากแล้วก็เปลืองพื้นที่มากโอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะเป็นชั้นที่บิมคอสตูมไมซ์จากอีเกียนะคะแล้วบิมอะคือตอนที่บิมไปดูบิมก็เฮ้ยเราจะต้องเอาเป็นแบบกระจกใสแบบนี้เพราะว่าบิมอยากจะเอาไว้ใส่พวกอิเซอรี่แล้วเวลาเราปิดอย่างเงี้ยเราก็จะได้มองเห็นนะคะมันก็คือสวยงามชอบมากคือต้องบอกก่อนว่าพวกถาดสีเทาๆอันเนี้ยคือบิมสั่งมาเองหมดเลยนะคะสั่งออนไลน์บิมว่าน่าจะหาซื้อง่ายแล้วก็แบบถูกมากทุกคนประมาณแบบ50 บาท100อะไรประมาณนี้นะคะบิมก็ต้องวัดไซส์ก่อนแล้วก็ไปคำนวณว่าโอเคชั้นเราวางได้กี่อันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆของอีเกียก็มีแต่ว่าเหมือนช่องอะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้แล้วก็มันไว้ใส่ของใหญ่ๆบิมก็เลยต้องซื้อพวกของแบบช่องเล็กๆแบบนี้คอสตูมไมซ์มาเองนะคะโอเคมาเริ่มกันที่ถาดแรกอันนี้จะเป็นสร้อยทั้งหมดแล้วบิมก็เรียงจากสีทองไปถึงสีเงินคือบิมเป็นคนที่มีอิเซอรี่สีเงินน้อยมากแต่ว่าบิมเป็นคูลโทนนะแต่คือบิมชอบใส่สีทองมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันขึ้นมากกว่าชอบมากกว่านะคะแล้วส่วนใหญ่กระเป๋าก็จะเป็นแบบอะไหล่สีทองก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่สีเงินสักเท่าไหร่ก็เลยจะมีค่อนข้างที่จะน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทองหมดเลยแล้วก็มาตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ใส่นาฬิกานะคะเสร็จปุ๊บข้างในตรงนี้ก็จะเป็นแบบวางกำไลแล้วอันนี้จะเป็นต่างหูแบบอันเล็กๆเพราะว่ามันชอบหายแล้วก็บิมเลยซื้อถาดที่มันมีรูแบบนี้มานะคะเวลาที่ใส่เนี่ยก็จะได้เห็นชัดๆเนี่ยบิมก็มาเรียงเลยว่าโอเคเรามีอันไหนบ้างแล้วนี้ก็จะเป็นแบบโอเคสร้อยมุกของวิเวียนนี่ก็น่ารักนะนี่เป็นอย่างนี้แล้วข้างในตรงนี้คือจะเป็นพวกกล่องที่บิมเอาไว้ใช้เวลาเดินทางเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้คือเวิร์กมากแล้วก็ราคาดีมาก100 กว่าบาทเหมือนกันคือเปิดมาเนี่ยมันจะมีแบบช่องแยกคืออันเนี้ยบิมจะพกถ้าเกิดว่าบิมไปต่างประเทศแล้วก็ใส่ได้หลายอย่างอันนี้คือถ้าไปต่างประเทศบิมจะพกเป็นกล่องนี้นะคะเพราะว่าใหญ่ดีแต่ว่าบิมมีอันที่เล็กแบบเล็กจิ๋วเลยนะคือบางทีบิมออกไปข้างนอก1 วันแล้วบิมต้องเปลี่ยนแบบ2 ลุค3 ลุคอะไรเงี้ยบิมจะเอาแค่นี้พอก็คือแบบโอเคเผื่ออยากจะเปลี่ยนต่างหูเปลี่ยนแหวนอะไรอย่างงี้บิมก็จะพกอันนี้คือดีมากเลยนะบิมชอบมากจะพกใส่กระเป๋าตลอดแล้วอันนี้นะคะก็คือจะเป็นพวกต่างหูแบรนด์เนมต่างๆบิมก็จะเอามาไว้ตรงนี้คือบิมก็จะพยายามเรียงแบรนด์เพราะว่าเราจะได้เห็นชัดนะคะต่อมาก็คือถาดของแว่นกันแดดบิมก็จะเอาแว่นกันแดดมาเรียงแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นเสร็จปุ๊บอันนี้มันรกมากทุกคนคือแบบจริงสุดๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกอิเซอรี่ผมที่คาดผมที่ผูกผมกิฟต์หรือว่าแบบหวีอะไรต่างๆเวลาที่บิมแบบแต่งตัวหรือว่าแบบออกไปข้างนอกแล้วก็อยากจะเปลี่ยนลุคเนี่ยบิมก็จะพกไปไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะคะแต่ว่าก็จะเก็บแบบทุกอย่างที่เป็นอิเซอรี่ผมไว้ตรงนี้เราจะได้หาได้ง่ายๆแต่ว่าเอาจริงหาไม่เจอเพราะว่ามันรกมากแล้วทุกอย่างคืออัดกันแบบอะไรไม่รู้อะแล้วก็สั่งมาเรื่อยๆนะคะมันก็เลยแบบเป็นสภาพนี้ต่อมาอันนี้จะเป็นเก๊ของชุดเซตซึ่งมันก็คือล้นแล้วอะเมื่อก่อนบิมจะไม่ได้แยกเป็นเกสเซตแต่ว่าทีเนี้ยบิมจะหาแบบกระโปรงกับเสื้อมาแมทช์กันบิมจะหาไม่เจอว่าเขาอยู่ไหนอะไรที่เป็นเซตบิมก็เลยจะไว้ในเกสนี้หมดเลยต่อมานะคะอันนี้ก็คือมันจะภาพเยอะได้ปะ โอเคเกสนี้นะคะก็คือจะเป็นเกสเสื้อแต่ว่าคือมันรกมากทุกคนสภาพคืออย่างนี้เพราะว่าไม่มีที่จะเก็บแล้วนะคะเป็นเสื้อแบบที่มีดีเทลอะไรต่างๆก็ติดน้องเอาไว้อย่างนี้ละกันนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเกสที่ชุดถ่ายรีวิวที่บิมจะต้องถ่ายบิมก็จะแยกไว้ในตะแกรงแบบนี้เวลาที่จะต้องถ่ายก็จะได้เห็นชัดนะคะแล้วก็ไม่หายด้วยคือตู้เนี้ยบิมสั่งทำที่อีเกียนะคะแล้วบิมก็คอสตูมไมซ์แบบแต่ละชั้นเองหมดเลยว่าอันเนี้ยบิมอยากได้เป็นกระจกแล้วก็อันนี้เป็นเกสธรรมดาส่วนอันนี้เป็นตะแกรงซึ่งตะแกรงจริงๆใส่ของได้เยอะมากแล้วก็เบาโอเคต่อมานะคะอันนี้คือน่าจะเป็นตู้ล่าสุดที่บิมเพิ่งได้มาเลยแต่ก็สักพักแล้วแหละอันนี้คือบิมทำมาเพราะว่าอยากจะใส่กระเป๋าคือเมื่อก่อนบิมไม่มีตู้ที่ใส่กระเป๋าแบบนี้นะคะน้องทุกอันคืออัดกันแต่พอมีอันนี้คือชีวิตดีขึ้นมากๆแล้วก็บิมก็คือเรียงสีคือเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่ามีความสุขมากเวลาได้เรียงสีนะคะก็อันนี้ก็คือแบบจะเป็นกระเป๋าสีทั้งหมดข้างในก็คือจะมีอีกเพราะว่าตู้เขาค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบพวกของที่บิมแบบเก็บเอาไว้แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เอาออกมาหรือว่าแบบกำลังจะเอาออกมานะคะแต่ยังไม่มีที่ไว้ก็จะไว้แบบในนี้ไว้ก่อนส่วนเกสแรกอันนี้จะเป็นเสื้อหมาเสื้อตัวเล็กเสื้อกล้ามแล้วคือมันเยอะจนแบบแม่บ้านถามบิมว่าน้องบิมใส่หมดจริงๆหรอคือมันเยอะมากแล้วก็เขาแบบไม่รู้จะยัดยังไงแล้วเพราะว่าทุกครั้งซักผ้าแล้วมันก็จะมีตัวใหม่ๆมาตลอดนะคะเขาก็จะมาพับให้บิมทุกอาทิตย์เพราะว่าเวลาหาทุกคนมันจะแบบ
มันจะเป็นสภาพเหมือนทอร์นาโดอ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละคือเราหาไม่เจอเพราะมันมีเยอะเกินไปนะคะก็คิดว่าอยากจะเคลียร์บ้างต่อมาเกสนี้นะคะเป็นเกสขนตากับคอนแทคเลนส์ทั้งหมดก็เปิดค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่าใส่คอนแทคเราก็อยากจะเปลี่ยนลุคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขนตาที่สต็อกเอาไว้ที่ชอบเราซื้อตุนเพราะว่ากลัวของหมดอะไรเงี้ยก็คือสต็อกเอาไว้ในนี้หมดเลยแล้วก็อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสต็อกเมคอัพที่ไม่สามารถฟิตตรงโต๊ะแต่งหน้าได้หรือว่าจะเป็นอันใหม่ที่แบบเพิ่งได้มาแล้วยังไม่แกะนะคะก็จะมาไว้ตรงนี้ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนจัดดีมากแต่ว่าหลังๆอะคือพอมันมีเยอะขึ้นแล้วคือไม่รู้จะเอาไว้ไหนก็แบบเอามาไว้ในนี้นะคะตอนนี้คือสภาพแบบเป็นอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวไว้วิมจะมาจัดแล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำผมเพิ่มเติมคือลอนมาม่าที่หนีบยกโคนอันใหญ่แล้วก็ตะแกรงนี้นะคะก็คือจะเป็นชุดที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใส่ก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อนจะได้หาเจอส่วนอันนี้จะเป็นเกสกางเกงยีนเกสแรกคือมีกางเกงยีนเยอะมากเดี๋ยวจะเปิดให้ดูมีอีกส่วนอันนี้จะเป็นกระโปรงนะคะพวกกระโปรงยาวทั้งหมดจะอยู่ในนี้ส่วนเกสตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบพวกแรนดอมเหมือนแบบเป็นอิสเซอรี่ผมแล้วก็เป็นพวกสำหรับเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่คาดผมต่างๆบิมก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะคะบิมก็เอาไว้เก็บกางเกงที่ไม่ใช่กางเกงยีนอะแต่จะเป็นกางเกงผ้ากางเกงแบบคาร์โก้หรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกสเสื้อยืดนะคะเป็นแบบเสื้อยืดเอาไว้ใส่ง่ายๆอยู่บ้านในเสื้อยืดออกไปข้างนอกส่วนเกสนี้นะคะก็คือจะเป็นพวกกางเกงขาสั้นกระโปรงขาสั้นที่เป็นผ้ายีนแบบนี้บิมก็จะเอาไว้ตรงนี้ทั้งหมดส่วนอันนี้ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นกับกระโปรงสั้นที่เป็นผ้าที่ไม่ใช่ยีนก็คือจะแบ่งแคตตากรีเลยเวลาแต่งตัวจะได้แบบหาเจอว่าเรามีอะไรแบบไหนบ้างแล้วก็มาถึงตู้นี้นะคะก็จะเป็นแบบบานเปิดแบบนี้ซึ่งมันรกมากทุกคนแต่ว่าโอเคจะเปิดให้ดูอันนี้จะเป็นพวกกระเป๋าเวลาบิมใช้ไปออกกำลังกายหรือว่าแบบเก็บของเวลาต้องเปลี่ยนชุดเยอะๆแล้วต้องพกชุดไปอะไรเงี้ยบิมก็จะใช้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกกางเกงยีนเพิ่มเติมต่างๆนะคะแล้วก็ข้างล่างอันนี้จะเป็นพวกกางเกงวอร์มที่ไว้ใส่ในแบบวันง่ายๆแล้วก็มีชั้นล่างสุดตรงนี้ที่เป็นตะแกรงนะคะบิมก็เอาไว้ใส่แบบพวกถุงเท้าออกกำลังกายหรือว่าถุงเท้าแบบน่ารักถุงน่องก็จะไว้ในนี้หมดเลยแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะจริงๆเขาเป็นบิวอินของห้องนี้บิมก็เอามาเก็บพวกหมวกต่างๆของบีมแล้วก็นี่จะเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างมีไซส์ใหญ่แล้วก็ไม่ฟิตในตู้อื่นๆนะคะบิมก็จะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างคือมีแบบพวกพาวช์กระเป๋าไว้เวลาแบบเก็บสกินแคร์เมคอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตู้นี้ด้วยอันนี้คือจะเก็บแบบพวกสเวตเตอร์ไว้ใส่เวลาแบบไปดูหนังกลางคืนหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบจะชอบเก็บอะไรพวกนี้มาใส่โอเคแล้วก็มาตู้นี้นะคะซึ่งเป็นตู้ที่บิมเปิดบ่อยมากเพราะว่าไว้ใส่เดรสแล้วบิมชอบใส่เดรสท่าดานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะข้างบนจะเป็นเดรสสั้นแล้วก็ข้างล่างจะเป็นเดรสยาวทุกคนแล้วยังไม่หมดนะคะคือมันมีอีกคนคือโอ๊ยจะว่าไปกับเสื้อผ้าตัวเองมาให้ดูตู้นี้นะคะก็คือจะเป็นตู้ที่บิมเอาไว้ใส่พวกเบลเซอร์ทั้งครอปเบลเซอร์แล้วก็เบลเซอร์ธรรมดาเวลาไปงานหรือว่าไปมีตติ้งบิมก็จะต้องมาเลือกเบลเซอร์ตรงนี้แล้วก็นี้จะเป็นกางเกงขายาวที่เป็นแบบผ้านะคะกางเกงสแลกอะไรอย่างเงี้ยที่ดูค่อนข้างที่จะจริงจังขึ้นมาหน่อยบิมก็จะมาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นพวกคาร์ดิแกนนะคะที่หยิบมาใช้บ่อยๆก็จะเอามาพับเรียงกันไว้ตรงนี้แบบเสื้อคลุมเสื้อไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยไว้ตรงนี้แล้วก็จริงๆบิมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นน้องอันนี้ที่แบบห้อยลงมาอย่างนี้นะคะคือมันเกิดขึ้นเพราะว่าแผ่นดินไหวคือตอนแรกเขาติดไว้แบบนี้มันเป็นสวิตช์ไฟที่ไว้แยกแต่ละไฟแต่ว่าพอแผ่นดินไหวน้องหลุดแล้ววิมพยายามจะติดกลับแต่มันไม่ติดแล้ววิมต้องเรียกช่างมานะคะแต่ว่ายังไม่ได้เรียกน้องก็เลยสภาพนี้หลายๆคลิปก็เลยเห็นแต่ว่าเดี๋ยววิมจะซ่อมแล้วนะคะห้องเราจะได้สวยๆก็มาถึงห้องน้ำนะคะคือจริงๆห้องแต่งตัวเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเพราะว่าคอนโดบิมห้องนี้นะคะจะมีห้องน้ำทั้งหมด3ห้องนะคะนี่ก็จะเป็นห้องที่อยู่ในห้องแต่งตัวบิมเขามาดูจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกทุกคนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือมีชาวเวอร์มีเพื่อนบิมเคยมาอาบน้ำแต่ว่าก็บิมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็อันนี้ก็จะมีแบบพวกที่ล้างหน้าต่างๆสกินแคร์อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาบิมแต่งหน้าเสร็จกลับมาบิมก็ล้างหน้าตรงนี้ก่อนเพราะบิมขี้เกียจขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็ใช้น้อยมากห้องน้ำนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Closet Room Tour จริงๆเสื้อผ้าบิมคือยังไม่หมดเพราะว่ามีตู้เสื้อผ้าข้างบนด้วยนะคะแต่อันนั้นก็จะเป็นแบบชุดออกกำลังกายชุดนอนบาร์โรบหรือว่าแบบอะไรที่ไม่ค่อยได้ใส่พวกเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีที่เก็บก็เลยเอาไปไว้ข้างบนนะคะก็เดี๋ยวไว้จะมาเปิดตอนที่ทำ Room Tour ละกันวันนี้ก็มาทัวร์แบบ Closet Room อันนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ตั้งใจทำให้มากๆเลยขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย